นี่เห็ดนางแกะพี่น้องเห็ดนางแกะนางแพะนางไก่โอ้ฟีดบอถือปลากระไดพนังงามเลยจ้ะดอกเพิ่นนี่อีกดอกหนึ่งดอกน้อยๆเพราะว่ามันแซ่บดีเด้เห็ดอันนี้นี่อีกตรงนึงจ้ะดอกนี้ปลาจะเห็นนี่งามจ้ะกำลังงามโอ้ยเห็นไหมหลับปากแล้วมัน